สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลังม่านสีเทาเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านในค่ำคืนที่ลมหนาวพัดโชยมาอ่อนๆกลิ่นธูปจากโบสถ์ลอยมาปะทะกับกลิ่นลูกชิ้นทอดและสายไหมเสียงเพลงลูกทุ่งจังหวะเร้าใจจากลำโพงตัวใหญ่ที่ตั้งอยู่หน้าทางเข้างานวัดดูเหมือนจะช่วยปลุกความคลึกครื้นให้กับผู้คนที่หลั่งไหลกันเข้ามาไม่ขาดสายแสงไฟระยิบระยับจากชิงช้าสวรรค์ที่หมุนวนช้าๆตัดกับความมืดมิดของท้องฟ้าในชนบทเป็นภาพที่ดูสวยงามและเปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์ของวิถีชีวิตดั้งเดิมแต่ใครจะรู้บ้างว่าภายใต้แสงไฟหลากสีเหล่านั้นมีดวงตาหลายคู่กำลังจดจ้องเหยื่ออย่างเงียบเชียบผมเดินลัดเลาะผ่านร้านขายถังเช่าและร้านเสื้อผ้ามือสองจนมาถึงโซนที่เสียงเฮดังที่สุดโซนเกมเสี่ยงโชคครับตรงหน้าผมคือซุ้มปลาลูกโป่งขนาดใหญ่ที่ประดับประดาโดยตุ๊กตาตัวมหึมาแต่ที่สะดุดตาที่สุดกลับไม่ใช่ตุ๊กตาพวกนั้นแต่มันคือกล่องโทรศัพท์ยี่ห้อดังรุ่นล่าสุดที่วางเด่นอยู่บนพานพลาสติกสีทองพร้อมป้ายกระดาษเขียนด้วยปากกาเมจิกตัวโตๆว่าปลาแตก3 ดอกรับเครื่องนี้ไปเลยคุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้มถ้าเทียบกับเงินแค่20 บาทในมือในทางจิตวิทยามนุษย์เรามักจะพ่ายแพ้ต่อสิ่งที่เรียกว่าความน่าจะเป็นที่บิดเบือนครับเมื่อเราเห็นรางวัลที่มีมูลค่าสูงกว่าต้นทุนหลายร้อยเท่าสมองส่วนเหตุผลจะเริ่มทำงานช้าลงและปล่อยให้ความโลภเข้ามากระซิบข้างหูว่าถ้าดวงดีล่ะถ้าฟลุกล่ะผมยืนสังเกตการอยู่ห่างๆเห็นกลุ่มวัยรุ่นยืนรุมล้อมซุ้มนั้นพี่ชายเจ้าของร้านที่ดูท่าทางเป็นมิตรยิ้มแย้มแจ่มใสตะโกนเรียกแขกไม่หยุดหย่อนพลางสาธิตการปาที่ดูแสนจะง่ายดายดอกเดียวแตกดอก2 แตกใครปาไม่แตกพี่ให้ซ่อมฟรีอีก1 ดอกคำพูดพวกนี้แหละครับที่เป็นกับดักชั้นดีเพราะมันสร้างความรู้สึกว่าชัยชนะอยู่แค่เอื้อมแต่ถ้าเรามองให้ลึกเข้าไปกว่านั้นมองผ่านรอยยิ้มพิมพ์ใจของชายคนนั้นไปที่แววตาเราจะเห็นความเย็นชาที่ซ่อนอยู่ทุกอย่างถูกคำนวณไว้หมดแล้วครับตั้งแต่แรงลมจากพัดลมตัวใหญ่ข้างซุ้มที่เป่าออกมาในจังหวะที่เหยื่อกำลังเล็งหรือแม้แต่ความคมของปลายลูกดอกที่ถูกฝนจนบางเบาแต่ไร้น้ำหนักพอที่จะเจาะผิวลูกโป่งที่อัดลมไว้แค่ครึ่งเดียวผมตัดสินใจเดินเข้าไปร่วมวงด้วยใจที่ระทึกไม่ใช่เพราะอยากได้โทรศัพท์เครื่องนั้นหรอกครับแต่เพราะผมอยากจะรู้ว่าหลังม่านของเกมปาโป่งนี้ความจริงมันถูกบิดเบือนไปไกลแค่ไหนและทันทีที่ผมหยิบลูกดอกชุดแรกขึ้นมาสัมผัสที่ปลายนิ้วก็บอกผมทันทีว่าเกมนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้มีผู้ชนะหลังจากที่ผมสัมผัสได้ถึงน้ำหนักที่เบาหวิวผิดปกติของลูกดอกในพาร์ทที่แล้วความสงสัยของผมก็เปลี่ยนเป็นความระมัดระวังทันทีเจ้าของซุ้งที่เรียกตัวเองว่าพี่เทพเดินเข้ามาตบไหล่ผมเบาๆพร้อมรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะกว้างเกินความจำเป็นไปนิดเขาบอกกับผมว่าลองดูน้องชายชาตรีอย่างเราต้องมือหนักๆปาไปตรงๆเลยไม่ต้องกลัวมันแตกผมยิ้มตอบพลางนึกในใจว่าถ้ามันแตกง่ายขนาดนั้นพี่คงไม่ต้องมานั่งเฝ้าซุ้มอยู่แบบนี้ทั้งคืนหรอกผมลองปาดอกแรกออกไปด้วยจังหวะที่คนทั่วไปใช้ผลคือมันกระดอนกลับมาเหมือนปาใส่แผ่นยางลูกโป่งลูกนั้นแค่บุบลงไปแล้วก็เด้งกลับคืนรูปเดิมพี่เทพหัวเราะร่าบอกว่าน้องออมแรงไปหน่อยเอาไหมดอกที่2ผมลองเพิ่มแรงขึ้นอีกแต่สิ่งที่สังเกตเห็นคือหางพลาสติกของลูกดอกมันมีความคดงอเล็กน้อยซึ่งมีผลต่อวิถีการบินอย่างมากต่อให้เล็งแม่นแค่ไหนพอมันพ้นมือไปมันก็จะเหินออกนอกทิศทางเสมอนี่คือกลโกงพื้นฐานที่แยบยลที่สุดเพราะคนเล่นจะโทษตัวเองว่าเล็งไม่แม่นเองในขณะที่ผมกำลังจะปาดอกที่3ผมเหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งท่าทางภูมิฐานยืนอยู่ข้างซุ้มเขากำลังมองมาที่ผมด้วยสายตาแปลกๆเขาไม่ได้มาเล่นแต่เขามาเพื่อเฝ้าดูชายคนนี้อาจจะเป็นคนคุมซุ้มหรือผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ที่คอยสแกนดูว่าใครที่มีท่าทีจะจับผิดพวกเขาได้จิตวิทยาของพวกมิจฉาชีพพวกนี้คือการสร้างบรรยากาศให้เหยื่อรู้สึกกดดันและอยากเอาชนะเมื่อเราเสียไป1 ครั้งเราจะเริ่มเข้าสู่ภาวะการสูญเสียที่ไม่อยากยอมรับจนต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อซื้อโอกาสที่ไม่มีอยู่จริงผมตัดสินใจแกล้งทำเป็นโมโหแล้วยอมจ่ายเงินเพิ่มอีก100 บาทเพื่อขอซ่อมตามคำเชิญชวนคราวนี้ผมแอบเปิดกล้องมือถือที่เหน็บไว้ในกระเป๋าเสื้อเพื่อบันทึกภาพการเด้งของลูกดอกในระยะใกล้พี่เทพเริ่มมองผมด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป
รอยยิ้มที่เป็นมิตรเริ่มจางหายไปแทนที่ด้วยความเรียบเฉยที่ดูน่าเกรงขาม เขาเดินเข้ามาใกล้ผมมากขึ้นจนได้กลิ่นบุหรี่จางๆจากตัวเขาแล้วกระซิบเบาๆว่าน้องมาเที่ยวงานวัดให้สนุกดีกว่านะอย่าหาเรื่องใส่ตัวเลยรางวัลใหญ่น่ะมันมีไว้โชว์ไม่ได้มีไว้แจกคำพูดนั้นเหมือนเป็นคำเตือนกึ่งขมขู่ที่ทำให้บรรยากาศรอบตัวผมเริ่มเย็นเยือกขึ้นมาทันทีผมเริ่มตระหนักได้ว่าเรื่องนี้มันใหญ่กว่าแค่การปาลูกโป่งไม่แตกเสียแล้วเพราะข้างหลังซุ้มที่มืดสลัวนั้นผมเห็นเงาคนเดินเข้าออกและมีการส่งห่อกระดาษบางอย่างกันอย่างลับๆหัวใจผมเต้นรัวเมื่อรู้ตัวเองกำลังก้าวล้ำเส้นเข้าไปในเขตห่วงห้ามของพวกเขาความจริงที่ถูกซ่อนไว้หลังม่านสีเทานี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเม็ดเงินจำนวนมหาศาลที่ถูกสูบไปจากกระเป๋าชาวบ้านในทุกๆคืนและในจังหวะที่ผมกำลังจะถอยฉากออกมาชายร่างใหญ่คนหนึ่งก็เดินมาขวางทางผมไว้พร้อมกับถามเสียงต่ำว่าในกระเป๋าเสื้อน้องมีอะไรน่ะขอดูหน่อยสิความเย็นวาบจากสายตาของชายร่างใหญ่ที่จ้องเขม็งมาที่กระเป๋าเสื้อของผมทำให้ผมต้องรีบปั้นหน้ายิ้มสู้เสือทั้งที่หัวใจแทบจะกระดอนออกมานอกอกในพาร์ทที่แล้วที่ผมทิ้งท้ายไว้ว่าโดนขวางทางขอบอกเลยครับว่าวินาทีนั้นกลิ่นอายความสนุกของงานวัดหายวับไปทันทีเหลือเพียงความรู้สึกอึดอัดเหมือนมีก้อนหินหนักๆมาทับที่หน้าอกผมรีบควักซองบุหรี่ที่เตรียมไว้ในกระเป๋าอีกข้างออกมาโชว์ให้เขาเห็นพร้อมกับแก้ตัวไปว่าไม่มีอะไรครับพี่พอดีผมหาไฟแช็กไม่เจอชายคนนั้นหรี่ตามองผมอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยอมขยับทางให้แบบไม่เต็มใจนักผมรีบเดินเลี่ยงออกมาจากซุ้มนั้นทันทีแต่สายตายังคงแอบชำเลืองมองดูพฤติกรรมของพวกเขาอยู่ห่างๆตรงข้ามซุ้มปาโป่งนั้นเป็นร้านขายน้ำปั่นที่คนค่อนข้างเยอะผมเลยเนียนไปยืนต่อแถวเพื่อสังเกตการต่อจากมุมนี้ผมเห็นชัดเลยครับว่าเหยื่อรายต่อไปกำลังเดินเข้ากับดักแล้วเขาเป็นเด็กวัยรุ่นท่าทางเหมือนนักศึกษาที่พาแฟนมาเที่ยวงานวัดด้วยความอยากเท่และอยากได้ของขวัญราคาแพงไปฝากคนรักเขาเลยตรงรี่เข้าไปที่ซุ้มเดิมที่ผมเพิ่งเดินออกมาพี่เทพเจ้าของร้านคนเดิมเปลี่ยนโหมดกลับมาเป็นมิตรในพริบตาเขาหยิบลูกดอกส่งให้เด็กหนุ่มคนนั้นด้วยท่าทางกระตือรือร้นในแง่จิตวิทยาการจูงใจนี่คือเทคนิคที่เรียกว่าการสร้างภาพลวงตาของชัยชนะครับเขาจะปล่อยให้เด็กหนุ่มปาแตกอย่างง่ายดายในดอกแรกเพื่อกระตุ้นสารโดปามีนในสมองให้หลั่งออกมาทำให้เหยื่อรู้สึกย่ามใจว่ารางวัลใหญ่อยู่แค่เอื้อมแต่พอถึงดอกที่2และ3ซึ่งเป็นจังหวะตัดสินผลลัพธ์กลับกลายเป็นความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงลูกดอกแฉลบบ้างกระดอนบ้างจนเด็กหนุ่มคนนั้นเริ่มมีสีหน้าเคร่งเครียดสิ่งที่ผมเห็นต่อมามันยิ่งตอกย้ำความดำมืดของวงจรนี้เมื่อเด็กหนุ่มคนนั้นเริ่มควักแบงค์100แบงค์500ออกมาจ่ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าพี่เทพไม่ได้แค่ขายลูกดอกนะครับแต่เขากำลังขายความหวังลมๆแล้งๆเขาเริ่มใช้คำพูดไซโคว่าอีกนิดเดียวน้องแฟนรอน้องอยู่นะเครื่องนี้หลักหมื่นเลยนะน้องลงทุนอีกนิดเดียวคุ้มชัวร์ผมเห็นแฟนสาวของเด็กหนุ่มเริ่มหน้าเสียเธอพยายามดึงแขนแฟนให้พอแต่ดูเหมือนสัญชาตญาณการอยากเอาชนะมันบดบังเหตุผลไปหมดแล้วความน่ากลัวของเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เงินหลักร้อยหรือหลักพันที่เสียไปครับแต่มันคือการวางโครงสร้างโกงที่ทำให้คนเล่นรู้สึกว่าตัวเองเกือบจะทำได้แล้วทั้งที่จริงมันถูกล็อกผลไว้ตั้งแต่ต้นผมยืนมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกหดหู่จนกระทั่งเห็นชายร่างใหญ่คนเดิมเดินเข้าไปกระซิบอะไรบางอย่างที่ข้างหูของเด็กหนุ่มคนนั้นท่าทางของเขาเปลี่ยนไปทันทีจากความมุ่งมั่นกลายเป็นความลนลานอย่างเห็นได้ชัดและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความโกลาหลที่ผมกำลังจะได้เห็นในไม่ช้าต่อจากความตึงเครียดที่ซุ้มป่าโป่งนะครับเมื่อเด็กหนุ่มคนนั้นเริ่มหน้าถอดสีหลังจากฟังคำกระซิบของชายร่างใหญ่ผมเห็นเขาถูกกวักมือเรียกให้เดินเลี่ยงไปทางด้านหลังซุ้มซึ่งเป็นมุมอับที่แสงไฟนีออนส่องไปไม่ถึงบรรยากาศตรงนั้นมันช่างต่างจากแสงสีที่หน้างานอย่างสิ้นเชิงหลังม่านผืนใหญ่นั้นมันเต็มไปด้วยกองขยะหลังไม้เก่าๆและกลิ่นอับชื้นที่ชวนให้รู้สึกไม่ปลอดภัยผมตัดสินใจเดินอ้อมไปอีกทางเพื่อจะแอบดูว่าเขากำลังจะทำอะไรกันเสียงดนตรีจากเวทีหมอลำที่อยู่ไกลออกไปช่วยกลบเสียงฝีเท้าของผมได้เป็นอย่างดีผมแอบซุ่มอยู่หลังกองผ้าใบเก่าๆและสิ่งที่ผมได้ยินคือเสียงการเจรจาที่ฟังดูเยือกเย็น
พี่เทพคนเดิมที่เคยยิ้มแย้มหายไปแล้ว เหลือแต่ชายวัยกลางคนที่น้ำเสียงเต็มไปด้วยการข่มขู่เขาบอกกับเด็กหนุ่มคนนั้นว่าน้องปาไปตั้งเยอะแล้วพี่เห็นใจนะแต่น้องค้างค่าซ่อมพี่อยู่อีกเกือบ 5,000นะรู้เปล่าถ้าไม่มีจ่ายพี่ก็ปล่อยไปไม่ได้หรอกเด็กหนุ่มคนนั้นละล่ำละลักตอบกลับมาว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะเล่นเยอะขนาดนั้นแค่อยากได้โทรศัพท์ให้แฟนเฉยๆนี่แหละครับคือกลลวงขั้นกว่าของการปาโป่งงานวัดเมื่อเหยื่อหลงระเริงไปกับการซ่อมดอกจนลืมคำนวณเงินที่ต้องจ่ายจริงพวกเขาจะใช้ตัวเลขที่สูงเกินจริงมาข่มขู่ในตอนจบเพื่อรีดไถเงินก้อนสุดท้ายจิตวิทยาของเหยื่อในตอนนี้คือความกลัวครับกลัวจะโดนทำร้ายกลัวจะเสียหน้าต่อหน้าแฟนและกลัวความผิดที่ตัวเองก่อขึ้นมาเองเพราะความโลภพี่เทพเห็นเหยื่อกำลังจนมุมเลยเสนอทางเลือกสุดพิเศษที่ฟังดูเหมือนจะเป็นทางรอดเขาหยิบโทรศัพท์เครื่องที่วางโชว์อยู่บนพานออกมาแล้วบอกว่าเอาแบบนี้ไหมน้องถ้าน้องไม่มีเงินจ่ายพี่มีวิธีน้องเซ็นชื่อรับรองตรงนี้ว่าได้รับรางวัลไปแล้วพี่จะให้เงินน้องกลับไป 10,000 บาทถือว่าหายกันไปเลยแต่น้องต้องห้ามไปบอกใครนะว่าได้เงินไปห้ามแจ้งความห้ามโพสต์ลงโซเชียลเด็ดขาดไม่งั้นพวกขี้ตามถึงบ้านแน่ผมฟังแล้วถึงกับอึ้งไปเลยครับนี่มันคือการยัดเงินปิดปากเพื่อสร้างโปรไฟล์ปลอมๆให้ร้านตัวเองและเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมไม่ให้ใครมาเอาผิดได้เด็กหนุ่มคนนั้นสั่นไปทั้งตัวเขาดูลังเลระหว่างความกลัวกับผลประโยชน์ที่ได้รับผมเห็นเขามองไปที่แผ่นกระดาษแผ่นนั้นแล้วมองกลับมาที่เงาของชายร่างใหญ่ที่ยืนคุมเชิงอยู่ด้านหลังความจริงที่ผมได้รับในวินาทีนั้นคือกล่องโทรศัพท์เหล่านั้นมันอาจจะเป็นแค่กล่องเปล่าหรือเครื่องปลอมที่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการฟอกความผิดของพวกเขาเองในขณะที่ผมกำลังจะขยับตัวเพื่อถ่ายรูปหลักฐานเพิ่มปลายเท้าของผมดันไปเหยียบเข้ากับกิ่งไม้แห้งจนเกิดเสียงดังกรอบและสายตาคมกริบของชายร่างใหญ่คนนั้นก็หันควับมาทางที่ผมซ่อนอยู่ทันทีเสียงกิ่งไม้ที่หักดังสนั่นในความเงียบสงัดหลังม่านสีเทานั้นทำเอาหัวใจของผมหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่มครับชายร่างใหญ่คนนั้นหันขวับมาทันทีแววตาของเขาในความมืดดูวาวโรดเหมือนสัตว์ร้ายที่เจอเหยื่อผมตัดสินใจนาทีนั้นเลยครับว่าจะไม่รอให้เขาเดินมาถึงตัวผมรีบหมุนตัวกลับแล้วกึ่งเดินกึ่งวิ่งแทรกตัวเข้าไปในกลุ่มคนที่กำลังยืนมุงดูรถไต่ถังเสียงเครื่องยนต์ที่ดังสนั่นช่วยกลบเสียงฝีเท้าและเสียงหอบหายใจของผมได้อย่างดีผมแกล้งทำตัวกลมกลืนไปกับฝูงชนค่อยๆขยับหนีออกมาให้ไกลจากเขตแดนของพี่เทพให้มากที่สุดพอกลับเข้ามาอยู่ในโซนที่มีแสงสว่างผมถึงเพิ่งรู้สึกว่ามือตัวเองสั่นจนคุมไม่ได้ความรู้สึกหวาดกลัวเมื่อครู่มันย้ำเตือนผมว่าสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่มันไม่ใช่แค่การโกงเล็กๆน้อยๆแต่มันคือธุรกิจสีเทาที่มีระบบจัดการอย่างเป็นระเบียบผมพยายามปรับลมหายใจให้เป็นปกติแล้วหันไปมองรอบตัวอีกครั้งงานวัดที่เคยดูสดใสกลับดูน่าระแวงไปหมดทุกซุ้มที่มีรางวัลใหญ่ล่อใจเริ่มดูเหมือนหลุมพรางที่รอวันดักกินเหยื่อผมเดินมาหยุดอยู่ที่ซุ้มยิงปืนยาวที่ตั้งอยู่อีกฟากหนึ่งของงานที่นี่มีคนมุงเยอะกว่าซุ้มปาโป่งซะอีกครับเพราะรางวัลที่ตั้งโชว์อยู่นั้นมันคือโทรศัพท์มือถือรุ่นท็อปที่ราคาเหยียบ100,000วางเด่นเป็นสง่าอยู่เป็นชั้นสูงสุดในเชิงจิตวิทยารางวัลที่มีมูลค่าสูงมากๆแบบนี้มันทำงานกับความโลภของคนได้รุนแรงกว่าปกติครับคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าถ้าเขากล้าเอาของแพงขนาดนี้มาวางแสดงว่ามันต้องมีโอกาสได้จริงสิแต่ความจริงที่ซ่อนอยู่หลังลำกล้องปืนกระบอกนั้นมันซับซ้อนกว่าที่ตาเห็นผมยืนมองผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่ดูท่าทางจะชำนาญการยิงปืนเขาเล็งอย่างประณีตลมหายใจนิ่งสนิทแต่พอเหนี่ยวไกลออกไปลูกเหล็กกลับพุ่งไปโดนขอบเป้าแทนที่จะเป็นจุดศูนย์กลางอย่างที่ควรจะเป็นพี่เจ้าของซุ้มยิงปืนที่ชื่อว่าพี่ใหญ่เขามีรอยยิ้มที่ดูเป็นมิตรแต่แฝงไปด้วยความเจ้าเล่ห์เขาจะคอยบอกว่าปืนมันมีแรงสะบัดนะน้องต้องเล็งเผื่อนิดหนึ่งคำว่าเล็งเผื่อนี่แหละครับคือคีย์เวิร์ดสำคัญที่ใช้หลอกล่อให้คนตายใจผมสังเกตเห็นว่าปืนทุกกระบอกที่วางอยู่บนแท่นถูกปรับแต่งศูนย์เล็งให้เพี้ยนไปคนละทิศคนละทางไม่ว่าคุณจะยิงแม่นแค่ไหนถ้าคุณไม่รู้ว่าปืนกระบอกนั้นเพี้ยนไปทางไหนคุณก็ไม่มีวันยิงเข้าเป้าจังๆได้เลยและที่แสบไปกว่านั้นคือเมื่อคุณเริ่มจับทางได้พี่ใหญ่ก็จะหาจังหวะเปลี่ยนกระบอกปืนให้คุณทันทีโดยอ้างว่ากระบอกนี้ลูกหมดบ้างหรืออยากให้ลองกระบอกที่ใหม่กว่าบ้างผมเห็นคนแล้วคนเล่าที่เดินคอตกออกจากซุ้มไปพร้อมกับเงินในกระเป๋าที่หายไปหลักพัน
แต่จู่ๆก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมต้องชะงัก เพราะมีวัยรุ่นคนหนึ่งยิงเข้าเป้าจังๆ จนรางวัลตกลงมา และนั่นคือตอนที่ความจริงอีกด้านหนึ่งกำลังจะถูกเปิดเผยออกมาครับ ความตื่นเต้นพุ่งพล่านไปทั่วบริเวณซุ้มยิงปืนของพี่ใหญ่ ทันทีที่เป้าเหล็กแผ่นนั้นล้มลงตามแรงกระแทกของลูกเหล็ก รางวัลใหญ่ที่เป็นโทรศัพท์มือถือเครื่องหรูร่วงลงมาสู่ถาดรับด้านล่าง วัยรุ่นชายคนนั้นกระโดดตัวลอยด้วยความดีใจ เพื่อนๆของเขาต่างส่งเสียงโห่เราะแสดงความยินดี บรรยากาศรอบข้างที่เคยเงียบเหงากลับมาคลึกครื้นขึ้นมาทันตาเห็น ผมเองยังแอบคิดในใจเลยครับว่า หรือว่าผมจะมองโลกในแง่ร้ายเกินไป หรือว่ามันจะมีคนได้รางวัลจริงๆอย่างยุติธรรมบ้าง แต่พอผมจ้องมองไปที่ใบหน้าของพี่ใหญ่เจ้าของซุ้มสิ่งที่ผมเห็นกลับไม่ใช่ความเสียใจหรืออาการน่าเสียครับเขายังคงยิ้มกว้างและรีบเดินเข้าไปแสดงความยินดีกับน้องคนนั้นอย่างออกนอกหน้าเขาหยิบไมค์ขึ้นมาประกาศเสียงดังลั่นว่ามีคนดวงเฮงคว้าโทรศัพท์ไปแล้วครับพี่น้องใครอยากรวยเหมือนน้องคนนี้เชิญเข้ามาเลยจิตวิทยาตรงนี้เขาเรียกว่าการสร้างหน้าม้าเพื่อกระตุ้นความต้องการครับผมเริ่มสังเกตความผิดปกติบางอย่างได้น้องคนนั้นรับรางวัลไปแบบดูรีบๆแววตาของเขาไม่ได้ดูตื่นเต้นเหมือนคนปกติที่เพิ่งได้ของราคาหลายหมื่นแต่ดูเหมือนคนกำลังทำงานให้เสร็จไปมากกว่าผมตัดสินใจเดินตามวัยรุ่นกลุ่มนั้นไปห่างๆเมื่อพวกเขาเดินพ้นจากแสงไฟของซุ้มยิงปืนเข้าไปในเงามืดแถวๆหลังโรงลิเกผมเห็นกลุ่มวัยรุ่นพวกนั้นหยุดเดินแล้วพี่ร่างใหญ่คนเดิมที่เคยไล่กวดผมที่ซุ้มปาโป่งก็เดินเข้ามาหาพวกเขาสิ่งที่ผมเห็นผ่านช่องว่างของเสาไม้คือกล่องโทรศัพท์เครื่องนั้นถูกส่งคืนให้กับพี่ร่างใหญ่ไปอย่างง่ายดายพร้อมกับมีการส่งเงินจำนวนหนึ่งให้กับวัยรุ่นกลุ่มนั้นมันคือการจัดฉากครับทุกอย่างที่ผมเห็นเมื่อครู่คือละครโรงใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อหลอกล่อให้เหยื่อรายไม่ใหม่ยอมควักเงินออกมาเล่นเกมที่ไม่มีทางชนะความจริงที่ถูกซ่อนไว้หลังม่านนี้มันช่างหดหู่ครับพวกเขาทำงานกันเป็นขบวนการมีทั้งเจ้าของซุ้มคนคุมและหน้าม้าที่คอยสร้างกระแสในขณะที่ชาวบ้านตาสีตาสาที่อยากจะได้ของขวัญไปฝากลูกหลานกลับต้องมาเสียเงินที่หามาด้วยหยาดเม็ดแรงงานให้กับละครลวงโลกพวกนี้ผมพยายามหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพการส่งคืนของรางวัลนั้นไว้เพื่อเป็นหลักฐานแต่มันมีแรงกดดันบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้กำลังแอบดูพวกเขาอยู่ฝ่ายเดียวในจังหวะที่ผมกำลังจะกดบันทึกวิดีโอมีมือปริศนาข้างหนึ่งยื่นมาตะปบที่หัวไหล่ของผมจากด้านหลังผมสะดุ้งสุดตัวจนเกือบจะทำโทรศัพท์หลุดมือพอกลั้นใจหันไปมองผมพบกับป้าขายน้ำอ้อยคนหนึ่งที่มองผมด้วยสายตาหวาดระแวงเธอไม่ได้จะทำร้ายผมครับแต่เธอกระซิบด้วยเสียงที่สั่นเครือว่าพ่อหนุ่มอย่ามายุ่งกับพวกนี้เลยกลับบ้านไปเถอะพวกมันไม่ใช่คนแถวนี้และพวกมันมีปืนจริงๆนะคำเตือนของป้าคนนั้นทำให้ผมขนลุกสู้ไปทั้งตัวและทันใดนั้นเองแสงไฟจากไฟฉายแรงสูงก็สาดส่องมาที่หน้าของผมพอดีพร้อมกับเสียงตะโกนดุดันว่าเฮ้ยมึงทำอะไรตรงนั้นวะแสงไฟจากกระบอกไฟฉายแรงสูงสาดเข้าตาผมจนพร่ามัวไปหมดครับในพาร์ทที่แล้วที่ผมทิ้งท้ายไว้ว่าถูกจับได้กลางดึกหลังโรงลิเกวินาทีนั้นผมรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนเสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอกเสียงตะโกนดุดันที่ถามว่าผมมาทำอะไรตรงนั้นยังคงก้องอยู่ในหูผมพยายามตั้งสติลดกล้องมือถือลงให้เนียนที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วแซงทำเป็นคนเมาที่เดินหลงทางมาชายร่างใหญ่2 คนเดินเข้ามาประชิดตัวผมกลิ่นเหล้าขาวและบุหรี่จากตัวพวกเขามันแรงจนชวนคลื่นไส้พวกเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมือหนาๆคว้าเข้าที่คอเสื้อของผมแล้วกระชากให้เดินตามไปทางโซนที่พักคนงานหลังงานวัดในทางจิตวิทยาพฤติกรรมกลุ่มมิจฉาชีพพวกเขาจะใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือในการสยบเหยื่อครับเมื่อเราตกอยู่ในที่อับสายตาและถูกล้อมด้วยคนที่ดูอันตรายสมองเราจะสั่งการให้ยอมทำตามเพื่อรักษาชีวิตไว้ก่อนผมถูกลากมาอยู่ที่หน้าเต็นท์ผ้าใบเก่าๆหลังหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะเป็นศูนย์บัญชาการลับๆของพวกเขาข้างในนั้นผมเห็นเด็กหนุ่มนักศึกษาคนที่ผมเห็นที่ซุ้มป่าโป่งนั่งอยู่หน้าตาเขาดูตื่นตระหนกและหวาดระแวงสุดขีดบนโต๊ะไม้ผุๆมีปึกเงินแบงค์พันวางอยู่1 ปึกพร้อมกับกระดาษสัญญาอะไรบางอย่างชายที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้ากลุ่มชื่อว่าพี่เดชเขาเป็นคนที่มีบุคลิกนิ่งขรึมกว่าคนอื่นๆแววตาเขาดูลึกซึ้งและอ่านยากเขาหันมามองผมด้วยสายตาเย็นชาแล้วถามสั้นๆว่าน้องเป็นนักข่าวหรือเป็นพวกชอบสอดรู้สอดเห็นผมพยายามปฏิเสธเสียงแข็งแต่ดูเหมือนเขาจะไม่เชื่อพี่เดชหยิบโทรศัพท์เครื่องที่ดูเหมือนของรางวัลขึ้นมาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า
น้องรู้ไหมว่าไอ้เครื่องนี้มันเปลี่ยนชีวิตคนมาเยอะแล้วนะบางคนได้ไปแล้วเจ้าหายเงียบบางคนได้ไปแล้วดันอยากเป็นฮีโร่เอาไปโพสต์แฉซึ่งพี่ไม่ชอบคนประเภทหลังเลยจริงๆบรรยากาศในเต็นท์ตอนนั้นมันกดดันจนผมแทบหายใจไม่ออกแสงจากหลอดไฟตะเกียบที่แกว่งไปมาทำให้เงาของพวกเขาทาบทับลงบนผนังเต็นท์ดูใหญ่โตน่ากลัวพี่เดชหันไปหาเด็กหนุ่มคนนั้นแล้วบอกว่าเอาล่ะในเมื่อมีพยานเพิ่มมาอีกคนก็จัดการให้จบๆไปเลยดีกว่าเขาเลื่อนเงินปึกนั้นไปตรงหน้าเด็กหนุ่มแล้วหันมามองผมพร้อมกับรอยยิ้มที่ไม่ได้ไปถึงดวงตาก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้ผมรู้ว่าผมกำลังถลำลึกเข้าไปในบ่วงที่ยากจะถอนตัวพี่เดชบอกว่าพี่มีเงินให้คนละ10,000แลกกับการที่น้อง2 คนต้องลืมทุกอย่างที่เห็นในคืนนี้ไปให้หมดและต้องเซ็นชื่อยอมรับว่าได้รับของรางวัลไปตามปกติถ้าใครตลบหลังพี่มีวิธีจัดการที่นุ่มนวลน้อยกว่านี้เยอะความเงียบที่ปกคลุมในเต็นท์หลังม่านผืนใหญ่นั้นมันช่างน่าอึดอัดจนผมได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจที่สั่นเครือของตัวเองต่อจากพาร์ทที่แล้วที่พี่เดชยื่นข้อเสนอเงิน10,000ปิดปากมาให้ผมหันไปมองเด็กหนุ่มข้างๆเห็นมือเขาสั่นระริกขณะที่กำลังเอื้อมไปหาเงินกองนั้นจิตวิทยาของมนุษย์เมื่อถูกบีบด้วยความกลัวและถูกล่อด้วยผลประโยชน์ในเวลาเดียวกันมักจะเลือกทางที่ดูเหมือนจะเจ็บตัวน้อยที่สุดเสมอเงิน 10,000 บาทสำหรับวัยรุ่นหรือคนธรรมดาที่มาเที่ยวงานวัดมันไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลยครับแต่มันคือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นที่จะล่ามเราไว้กับความผิดนี้ไปตลอดกาลผมพยายามรวบรวมความกล้าแล้วถามพี่เดชไปว่าทำไมพี่ต้องยอมจ่ายเงินเยอะขนาดนี้เพื่อปิดปากพวกเราทั้งที่ปืนหรืออุปกรณ์ปาโป่งพวกนั้นพี่ก็โกงอยู่แล้วพี่เดชหัวเราะในลำคอเป็นเสียงหัวใจที่ดูถูกเหยียดหยามคนฟังอย่างมากเขาบอกว่าน้องมองตื้นไปเงิน10,000นี่มันแค่เศษเงินถ้าเทียบกับค่าเช่าที่และการคุ้มครองที่พี่ต้องจ่ายในแต่ละงานถ้าเรื่องนี้หลุดไปถึงหูคนใหญ่คนโตหรือเป็นข่าวขึ้นมาพี่เสียมากกว่านี้หลายเท่าเงินนี่แหละคือเครื่องมือคัดกรองคนใครรับเงินคือพวกเดียวกันใครไม่รับคือศัตรูคำพูดของเขาทำให้ผมเห็นภาพรวมของวงจรนี้ชัดเจนขึ้นครับมันไม่ใช่แค่การโกงงานวัดธรรมดาแต่มันคือขบวนการที่มีการบริหารความเสี่ยงอย่างเป็นระบบกล่องโทรศัพท์ราคาแพงพวกนั้นจริงๆแล้วข้างในอาจจะเป็นแค่ก้อนหินหรือเครื่องถือรุ่นเก่าที่เอามาใส่เคสใหม่เพื่อสร้างน้ำหนักให้ดูสมจริงพวกเขาไม่ต้องแจกของจริงเลยสักครั้งแค่จัดฉากให้หน้าม้าหรือเหยื่อที่ยอมรับเงินปิดปากมาทำตัวเป็นผู้โชคดีเท่านี้ชาวบ้านที่เดินผ่านมาเห็นก็จะแห่กันเอาเงินมาทิ้งที่ซุ้มของพวกเขาอย่างเต็มใจในขณะที่ผมกำลังจะถูกบังคับให้จับปากกาเซ็นชื่อลงในกระดาษใบนั้นผมสังเกตเห็นลายเซ็นที่อยู่ในใบก่อนหน้าชื่อเหล่านั้นดูคุ้นตาอย่างประหลาดราวกับว่าเป็นคนในพื้นที่ที่น่าจะเป็นที่รู้จักดีนี่หมายความว่าแม้แต่คนที่ควรจะดูแลความเรียบร้อยในงานนี้ก็อาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียกับเงินสีเทากองนี้ด้วยเช่นกันใจผมร่วงไปอยู่ที่ตาตุ่มเมื่อรู้ว่าคนที่ผมคิดจะพึ่งพาอาจจะเป็นพวกเดียวกับคนที่กำลังข่มขู่ผมอยู่ทันใดนั้นเองเสียงตะโกนโวยวายจากด้านหน้างานวัดก็ดังแทรกเข้ามาเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้และตะโกนหาลูกสาวของเธอเสียงนั่นดูเหมือนจะทำให้สมาธิของพวกพี่เดชไขว้เขวไปครู่หนึ่งผมอาศัยจังหวะนั้นส่งสัญญาณตาให้เด็กหนุ่มข้างๆว่าให้เตรียมตัวเพราะผมรู้ดีว่าถ้าผมเซ็นชื่อไปในตอนนี้ผมจะไม่ใช่แค่พยานอีกต่อไปแต่ผมจะเป็นส่วนหนึ่งของอาชญากรรมนี้อย่างสมบูรณ์แบบแผนการเสี่ยงตายเพื่อหนีออกจากเต็นท์นรกนี้เริ่มก่อตัวขึ้นในหัวของผมท่ามกลางเสียงเพลงงานวัดที่ยังคงบรรเลงความรื่นเริงหลอกตาคนทั้งโลกอยู่ข้างนอกนั่นเสียงโวยวายที่ดังมาจากด้านหน้างานวัดดูเหมือนจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนทำเอาพี่เดชและลูกน้องถึงกับต้องหันไปมองหน้ากันอย่างเลิกลักในขณะที่ผมกับน้องผู้ชายที่นั่งตัวสั่นอยู่ข้างๆต่างก็รู้ดีว่านี่คือโอกาสเดียวที่เราจะหลุดพ้นจากพันธนาการของเงินหมื่นที่เปื้อนไปด้วยคำลวงในพาร์ทที่แล้วผมแอบเอื้อมมือไปกดปุ่มเริ่มการถ่ายทอดสดในโปรแกรมโซเชียลที่เปิดค้างไว้ในกระเป๋าเสื้อแม้หน้าจอจะมืดมิดแต่น้ำเสียงดุดันและคำพูดที่พี่เดชใช้ข่มขู่เมื่อครู่ได้ถูกส่งต่อออกไปสู่โลกภายนอกเรียบร้อยแล้วครับในทางจิตวิทยาของอาชญากรกลุ่มนี้พวกเขามักจะเชื่อมั่นในอำนาจเงินและการข่มขู่จนลืมไปว่าในยุคปัจจุบันความจริงเดินทางได้เร็วกว่าฝีเท้าคนหลายเท่าพี่เดชหันกลับมาหาผมด้วยใบหน้าที่ถอดรอยยิ้มจอมปลอมออกไปหมดสิ้น
เขาหยิบปากกามายัดใส่มือผมแล้วกดเสียงต่ำบอกว่าเซ็นซะอย่าให้พี่ต้องใช้กำลังมากกว่านี้เลยแต่วินาทีนั้นผมรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีแล้วผลักกองเงิน 10,000 บาทนั้นออกไปพ้นตัวพร้อมกับพูดออกไปเสียงดังฟังชัดเพื่อให้กล้องที่ซ่อนอยู่บันทึกได้ชัดเจนที่สุดว่าพี่ครับเงิน 10,000 บาทนี่มันเทียบไม่ได้เลยกับความเสียหายที่พี่ทำกับชาวบ้านที่เขาตั้งใจมาเที่ยวงานวัดเพื่อหาความสุขแต่กลับต้องมาถูกพี่สูบเงินไปด้วยกลลวงพวกนี้พี่เดชหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธเขาเงื้อมมือขึ้นทำท่าจะฟาดลงมาแต่ทันใดนั้นเองม่านผ้าใบหลังเต็นท์ก็ถูกกระชากออกอย่างแรงพร้อมกับแสงจากแฟลชมือถือนับ10 เครื่องที่สาดเข้ามาสว่างจ้าจนพวกเขามองอะไรไม่เห็นกลุ่มชาวบ้านและเหยื่อรายอื่นๆที่เคยถูกโกงไปก่อนหน้านี้รวมถึงผู้หญิงที่ส่งเสียงร้องไห้ในพาร์ทก่อนต่างพากันเดินกรูเข้ามาล้อมเต็นท์ไว้พวกเขาไม่ได้มาตัวเปล่าครับแต่พวกเขาพกพาความโกรธแค้นจากการถูกหลอกลวงมาด้วยกลลวงที่พี่เดชบอกว่าเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยจริงๆแล้วมันคือการทำลายความฝันและเงินเก็บทั้งเดือนของหลายๆครอบครัวที่นี่สถานการณ์ตอนนั้นมันตึงเครียดถึงขีดสุดครับชายร่างใหญ่ที่เป็นลูกน้องพี่เดชพยายามจะเข้ามาชาร์จตัวผมแต่เขาก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเห็นว่าหนึ่งในกลุ่มคนที่ยืนอยู่ด้านหน้าคือเจ้าหน้าที่ในชุดเครื่องแบบที่เพิ่งมาถึงจากการประสานงานของอาสาสมัครในพื้นที่ความจริงที่ร้านนี้จัดฉากและยัดเงินปิดปากถูกตะโกนด่าทอมาจากทุกสารทิศพี่เดชที่เคยดูหน้าเกรงขามกลับดูตัวเล็กลงในทันทีเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เขาพยายามซ่อนไว้หลังม่านมาตลอดทั้งคืนและในขณะที่ความวุ่นวายกำลังดำเนินไปผมเห็นพี่เดชแอบคว้ากระเป๋าเงินใบใหญ่แล้วพยายามจะมุดหนีไปทางด้านหลังเต็นท์ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการไล่ล่าครั้งสุดท้ายที่กำลังจะจบลงในไม่ช้าครับภาพของพี่เดชที่พยายามจะมุดหนีออกไปทางหลังเต็นท์นั้นเป็นภาพสะท้อนของความขลาดเขลาที่มักจะซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกที่แข็งกร้าวของมิจฉาชีพครับแต่โชคไม่เข้าข้างเขาเหมือนที่เคยเป็นมาเพราะทันทีที่เขาโผล่หัวออกไปเขาก็พบกับกลุ่มชาวบ้านที่ดักรออยู่ก่อนแล้วความจริงที่น่าเศร้าคือกลุ่มคนที่เขาเคยดูถูกว่าโง่และหลอกง่ายกลับเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวกันที่ผนึกกำลังกันเพื่อหยุดยั้งความไม่เป็นธรรมในค่ำคืนนี้พี่เดชถูกรวบตัวไว้ได้พร้อมกับหลักฐานคือกองเงินสดและโทรศัพท์เครื่องปลอมที่ใช้ล่อเหยื่อซึ่งต่อมาถูกตรวจสอบพบว่าเป็นเพียงเครื่องจำลองที่ไม่มีไส้ในแม้แต่ชิ้นเดียวบทสรุปสะท้อนกรรมในเรื่องนี้มันชัดเจนมากครับร้านปาโป่งและยิงปืนที่เคยเป็นสีสันของงานวัดถูกรื้อถอนจนเหลือเพียงซากผ้าใบภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงพี่เดชและลูกน้องต้องเผชิญกับข้อหาช่อโกงประชาชนและข่มขู่กันโชคทรัพย์เงินที่เขาเคยคิดว่าจะใช้ปิดปากคนได้กลับกลายเป็นหลักฐานมัดตัวที่ทำให้เขาดิ้นไม่หลุดจิตวิทยาของการคดโกงนั้นอาจจะให้ผลตอบแทนที่รวดเร็วแต่มันคือการสร้างศัตรูไว้รอบตัวในทุกย่างก้าวที่เดินไปแล้วเมื่อถึงวันที่ม่านถูกเปิดออกสิ่งที่เหลืออยู่ก็มีเพียงความอับอายและการชดใช้ที่ยาวนานสำหรับทางรอดของผู้ที่ชอบเที่ยวงานวัดหรือที่ไหนก็ตามที่มีสิ่งล่อใจราคาแพงเกินจริงผมอยากให้เราหยุดคิดสักนิดก่อนจะลงมือเสี่ยงโชคครับความสนุกที่มาพร้อมกับความโลภมักจะมีราคาที่ต้องจ่ายแพงเสมอสังเกตง่ายๆเลยครับว่ารางวัลที่มูลค่าสูงเกินกว่าความเป็นจริงไปมากโดยเฉพาะอุปกรณ์สื่อสารรุ่นใหม่ๆไม่มีเจ้าของร้านไหนเขาเอามาแจกฟรีๆให้ขาดทุนหรอกครับถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเกมมันยากเกินไปหรือมีคนเข้ามาไซโคให้เราจ่ายเงินซ่อมซ้ำๆนั่นคือสัญญาณเตือนภัยที่บอกให้เราถอยออกมาทันทีอย่าให้ความรู้สึกอยากเอาชนะผมมาบังตาจนลืมเหตุผลที่แท้จริงเหตุการณ์ในคืนนั้นจบลงด้วยการที่เหยื่อได้รับเงินคืนบางส่วนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเริ่มเข้ามาจัดระเบียบเครื่องเล่นในงานวัดให้มีความโปร่งใสมากขึ้นเสน่ห์ของงานวัดควรจะเป็นความสุขที่จับต้องได้ไม่ใช่บ่อเงินบ่อทองของกลุ่มคนที่แฝงตัวมาในคราบนักธุรกิจสีเทาผมเดินออกจากงานวัดในคืนนั้นด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเสียงเพลงและแสงไฟยังคงเดิมแต่ผมรู้ดีว่าภายใต้หน้ากากแห่งความรื่นเริงนั้นหากเราไม่ระวังตัวเราอาจจะถูกดึงเข้าไปติดกับดักที่ไม่มีวันหลุดพ้นขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการเดินทางขุดคุ้ยความจริงในซีรีส์นี้ครับ
จงจำไว้ว่าความจริงบางอย่างอาจจะเจ็บปวด แต่มันคือเกราะป้องกันตัวที่ดีที่สุดสำหรับเราทุกคน แล้วกลับมาพบกันใหม่เมื่อถึงเวลาที่ต้องเปิดม่านครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่าน สวัสดีครับ